أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم يا علم علمني من علمك ما ترد بعني ولا تؤاخذني بما يا حليم علمني بقلب العلم وأقرني بعقال العلم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي بسم الله الرحمن الرحيم قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين آمين كتاب تعليم الأولاد Adapun pakaian pulaนี่ยังพูดถึงเรื่องของสวรรค์และก็สิ่งที่เกี่ยวข้องกับสวรรค์นะต่อไปจะอธิบายเกี่ยวกับเรื่องเครื่องประดับหรือเสื้อผ้าอาภรณ์ของชาวสวรรค์นะtersebut pada setengah riwayat ได้มีกล่าวในบางรายงานว่าbahwasanya tiap-tiap seorang memakai 70 lapis ชาวสวรรค์แต่ละคนนั้นจะสวมใส่เสื้อผ้าถึง70ชั้นด้วยกัน daripada pakaian syurga จากเสื้อผ้าอาภรณ์ของสวรรค์นะ tetapi terlebih ringan daripada selapis pakaian dunia แต่ถึงแม้ว่าจะสวมใส่70ชั้นจากเสื้อผ้าของสวรรค์นั้นก็ยังเบากว่าการสวมใส่เสื้อผ้าเพียงชั้นเดียวบนโลกนี้ด้วยซ้ำ bacalah firman ta'ala yalbathuna min sundusin wa istabraqin mutaqabilin maksudnya memakai mereka itu daripada setera sundus พวกชาวสวรรค์นั้นเขาได้สวมเสื้อผ้าที่ทำมาจากไหมบริสุทธิ์dan istabraq และไหมอีกเสื้อผ้าที่ทำมาจากไหมชนิดหนึ่งซึ่งชื่อว่าไหมอิสตับรอกpadahal berhadapan mereka itu ในสภาพที่พวกเขาเหล่านั้นหันหน้าเข้าหากันด้วยความยิ้มแย้ม apabila bercakap-cakap เมื่อไหร่ที่พวกเขานั้นได้พูดคุยกัน karena memusing-musing tempat duduk menurut kehendak yang duduk เพราะว่าเก้าอี้ที่เขานั่งนั้นมันจะหมุนไปตามความต้องการหรือความปรารถนาของผู้นั่งdan baca pula firman-Nya Ta'ala และท่านจงอ่านต่อพระดำรัสของเราที่ว่า walibasuhum fiha harir maksudnya dan pakaian mereka itu di dalam syurga ialah setera และเสื้อผ้าอาภรณ์ของชาวสวรรค์นั้นก็คือไหมบริสุทธิ์ไหมละเอียดlagi pula memakai ahli syurga itu akan gelang-gelang และชาวสวรรค์นั้นจะสวมใส่ต่อกำไลมืออันสง่างามละ dan adalah pakaian ahli syurga itu tidak buruk ia และเสื้อผ้าอาภรณ์ของชาวสวรรค์นั้นมันจะไม่เก่า dan tidak binasa ia และมันจะไม่ได้รับความเสียหายจะไม่ฉีกขาดเป็นต้น dan adalah istri-istri ahli syurga itu suci sekaliannya daripada haid และบรรดาภรรยาซึ่งของชาวสวรรค์นั้นพวกเธอเหล่านั้นจะปราศจากเลือดประจำเดือนจะไม่มีเลือดประจำเดือนนิฟาสจะไม่มีเลือดนิฟาสอาเยรลิโยร์ฮิงูจะไม่มีน้ำลายไม่มีน้ำมูกdan tidak ada di dalam syurga itu keluar mani และในสวรรค์นั้นจะไม่มีการหลั่งน้ำอสุจินั่นก็คือหมายความว่าเมื่อมีการมีเพศสัมพันธ์กันแล้วไม่มีการหลั่งอสุจิจะไม่หมดแรงสามารถที่จะมีเพศสัมพันธ์ได้ต่อdan beranak และจะไม่มีการคลอดลูกอีกแล้ว dan bukanlah makan minum ahli syurga itu และไม่ใช่ว่าการกินการดื่มของชาวสวรรค์นั้นกระนอ lapar dan dahaga ด้วยสาเหตุว่าพวกเขาหิวหรือว่ากระหายชาวสวรรค์นั้นจะไม่ได้กินด้วยกับการหิวด้วยการกระหายกระนอ telah hilang ia dengan minum air kolam Nabi sallallahu alaihi wasallam เพราะว่าชาวสวรรค์นั้น
ได้ความหายและความกระหายและความหิวนั้นได้หายไปแล้วนะหลังจากที่เขานั้นได้ดื่มน้ำเขาซัดนะจากบ่อของท่านนบีนั่นแหละนะ Kemudian daripada bangkit mereka itu daripada kubur หลังจากที่พวกเขาได้ฟื้นขึ้นจากกุโบร์นั่นเองนะdan dago masing-masingนะซึ่งแต่ละคนนั้นมีความกระหายในตอนนั้นนะkalau begitu makan minum mereka itu di dalamnya itu ialah semata-mata bersenok-senok dan bersuka-suka ถ้าเช่นนั้นแล้วแสดงว่าการกินและการดื่มของชาวสวรรค์นั้นก็ด้วยสาเหตุเพียงเป็นเพราะว่าbersenok-senok เป็นความสนุกสนานdan bersuka-suka และเป็นความอร่อยเท่านั้นนะไม่ได้กินหรือดื่มด้วยความหิวด้วยความกระหายdan adalah ahli syarga itu tidak kencing และชาวสวรรค์นั้นนะเขาจะไม่ปัสสาวะdan tidak begok และจะไม่ถ่ายอุจจาระด้วยdan tidak begok mereka itu และชาวสวรรค์ก็จะไม่ถ่ายอุจจาระด้วยไม่ปัสสาวะไม่อุจจาระนะชาวสวรรค์นะhanya berpeluh jua หากแต่ว่าชาวสวรรค์นั้นจะมีเพียงการเหงื่อออกเท่านั้นdengan sebab makan minum itu ด้วยสาเหตุจากการกินและการดื่มนั้นนะpadahal peluh mereka itu terlebih wangi โดยที่เหงื่อของชาวสวรรค์ที่ออกมานั้นมีความหอมยิ่งนักด้านsedap baunya กลิ่นของมันนั้นช่างอบหอมสดชื่นนะ dan adalah makanan ahli syurga itu tak dapat diberi dan dicerita di sini และสำหรับเรื่องอาหารในการกินของชาวสวรรค์นั้นไม่สามารถที่จะบอกกล่าวได้ตรงนี้ให้ละเอียดให้หมดได้karena tidak ada bandingan di atas dunia ini เพราะว่าอาหารของชาวสวรรค์นั้นไม่สามารถจะเปรียบเทียบกับสิ่งใดๆบนโลกนี้ได้ melainkan pada semata-mata nama juga เว้นแต่ว่ามันชื่อมันเหมือนกันเท่านั้นแหละแต่ตัวมันไม่เหมือน seperti buah delimo dan dalimau masalan เช่นนะลูกเดลิมอนี่ก็ลูกทับทิมนะชื่อมันก็ชื่อลูกทับทิมนะแต่ไม่เหมือนกับลูกทับทิมบนโลกนี้นะดาลิเมาลูกส้มนะชื่อเหมือนกันแต่ว่าไม่เหมือนกับส้มที่อยู่บนโลกนี้นะ tetapi perkaranya tidak serupa buah delima dan limau dunia ini แต่ว่ามันไม่เหมือนและนะชื่อมันเหมือนกันว่าเป็นลูกทับทิมลูกส้มนั้นแต่มันไม่เหมือนหรอกกับทับทิมและส้มบนโลกนี้นะdan buah-buah di dalam syurga itu hampir iya dengan mereka itu และบรรดาผลไม้ต่างๆในสวงสวรรค์นั้นมันจะอยู่ใกล้และกับชาวสวรรค์อยู่ใกล้กับชาวสวรรค์เป็นอย่างมาก dan dihalakan tagai-tagainya และมันจะยื่นช่อก็คือยื่นช่อให้กิ่งลงมาmenurut tempat ahli syurga duduk นะตามสถานที่ที่ชาวสวรรค์นั้นนั่งอยู่นะdi mana sahaja berasa cita nak makan จะนั่งอยู่ตรงไหนก็ตามถ้านึกอยากจะกินนะมันก็มาใกล้ๆให้ได้กินนะ didapatkan buahan itu ada ia padanya ลูกไม้นั้นก็จะมาปรากฏอยู่ที่เขานั่งอยู่ที่นั่นนะdan sabit pada setengah-setengah riwayah และได้มีปรากฏในบางรายงานหะดีษว่าbahwasanya pokok-pokok kayu surga itu humbinya pada hawa แท้ที่จริงแล้วบรรดาต้นไม้ต่างๆนั้นนะโคนของมันจะอยู่บนอากาศคือหงายขึ้นฟ้านั่นแหละ dan rantingnya pada bumi และส่วนกิ่งก้านและยอดของมันนั้นจะปักลงดิน dan humbinya dan batangnya dan rantingnya itu ada daripada emas dan ada daripada perak นะและโคนต้นไม้และลำต้นของมันกิ่งก้านของมันนั้นนะมันเป็นทองนะและบางต้นก็เป็นเงินนะdemikianlah masya Allah la quwwata illa billah เช่นนั้นที่กล่าวมานี่แหละโอ้มันช่างเป็นสิ่งที่สวยงามซะยิ่งนัก la quwwata illa billah ไม่มีอำนาจและพลังใดๆจากอัลลอฮ์นอกจากอัลลอฮ์นะ dan adalah rasa makanan itu tidak serupa และรสชาติของอาหารทั้งหลายในสวรรค์นั้นมันไม่เหมือนและนะครับมันจะแตกต่างกันออกไป
dan jikalau serupa pada rupa-rupa mereka itu,และถึงแม้ว่ารูปร่างมันนั้นนะมันจะเหมือนกันก็ตามนะนะถึงแม้รูปร่างผลไม้ต่างๆเช่นเราเห็นผลส้มนะมันเหมือนกันกับในดุนยานี้แต่รสชาตินั้นไม่เหมือนนะdan adalah di dalam syurga itu beberapa sungai yang deras di bawah pohon-pohon kayunya dan di bawah maligai-maligainya และในสวนสวรรค์นั้นมีแม่น้ำหลายสายซึ่งที่มันไหลอยู่ภายใต้ต้นไม้นั้นนะและอยู่ภายใต้ปราสาทราชวังต่างๆ deras iya di atas bumi น้ำนั้นจะไหลอยู่บนพื้นดินและบนพื้นบ้านนะserta tidak membunuh ia akan hamparan โดยที่น้ำนั้นไม่ได้ทำความเสียหายให้กับพรหมที่ปูอยู่บนพื้นบ้านนั้นนะ dan tidak meruntuh ia akan bina-binaan และน้ำนั้นจะไม่ทำให้อาคารบ้านเรือนทั้งหลายนั้นพังลง dan tidak mencabut ia akan pohon kayu และน้ำนั้นก็จะไม่ได้ทำให้ต้นไม้ต่างๆนั้นถูกถอนรากถอนโคนขึ้นนะ ada sungai daripada air yang tidak berubah-ubah มีแม่น้ำบางสายซึ่งที่นะเป็นน้ำที่มันไม่มีการเปลี่ยนแปลงเป็นน้ำสะอาดเป็นน้ำมุตละนั้น dan sungai daripada susu และแม่น้ำบางสายนั้นก็มีน้ำที่ไหลอยู่ข้างในนั้นเป็นน้ำนมนะเป็นน้ำนม yang tidak berubah kecapannya ซึ่งรสชาติของมันนั้นไม่เคยเปลี่ยนแปลงไปเลยdan sungai daripada arak และแม่น้ำบางสายนั้นก็เป็นน้ำทานของเหล้ายังsedap bagi segala yang minum ซึ่งให้ความอร่อยกับผู้ที่ดื่มdan sungai daripada asan manisan madu นะและยังมีแม่น้ำบางสายที่น้ำที่ไหลนั้นเป็นน้ำผึ้งนะยังdibersihkan dia ซึ่งที่ผ่านการดันรองให้สะอาดและบริสุทธิ์แล้ว dan adalah kesedapan dengan jalan dengar ทีนี้ต่อไปจะอธิบายเกี่ยวกับเรื่องความไพเราะของสิ่งต่างๆที่ได้ยินในสวงสวรรค์นั้น itu pun banyak sangat นะสิ่งที่ทำให้เกิดความสุขความสำราญจากการได้ยินนั้นมีมากหลายประการ setengahnya ส่วนหนึ่งจากหลายๆประการนั้นก็คือ apabila datang angin meniupkan daun-daun kayu syurga itu เมื่อไรก็ตามที่มีลมนั้นได้พัดมาโดนใบไม้ต่างๆในสวรรค์นั้น maka belagolah setengahnya dengan setengah ใบไม้ใบหนึ่งก็จะกระทบกับใบไม้อีกใบหนึ่ง maka hasan daripadanya sawara yang amat elok ดังนั้นก็จะเกิดเสียงซึ่งที่มันไพเราะ dan sedap dengar และมีความสนอไพเราะสนอหูนะ bermacam-macam bunyinya เกิดเป็นเสียงหลากหลายชนิดนะ tidak dibanding-bandingkan tidak dibanding-banding dengan bunyi ดุนยาini ไม่อาจจะเปรียบเทียบกับเสียงต่างๆในดุนยานี้ได้ dan setengahnya baca nabi-nabi akan kitab-kitab mereka itu และส่วนหนึ่งจากความสุขสำราญจากการได้ยินนั้นก็คือการที่นบีต่างๆนั้นได้อ่านต่อคัมภีร์ของพวกเขาเช่นนบีดาวูดว่านบีมุฮัมมัดนะได้อ่านคัมภีร์ของพวกท่านdengan lagu-lagu ด้วยท่วงทำนองที่มันไพเราะนะ dan setengahnya และส่วนหนึ่งนะจากการได้ยินสิ่งที่ทำให้เกิดความสุขความสำราญนั้นก็คือ seperti sabit pada setengah di riwayat ดังที่ได้ปรากฏอยู่ในบางรายงานก็คือว่าbahwasanya Allah Taala sendiri ada membaca ia akan surah Ar-Rahman แท้ที่จริงแล้วนั้นพระองค์จะทรงอ่านต่อsurah Ar-Rahman dan pada setengah riwayat membaca ia akan surah An-An'am นะและมีในบางรายงานว่าพระองค์นั้นทรงอ่านต่อสุเราะห์อันอามนะด้านsetengahnyaและส่วนหนึ่งจากความสุขสำราญจากการได้ยินนั้นก็คือnyanyi dan lagu bidandari นะก็คือการร้องเพลงขับกล่อมนะของนางสวรรค์ดังนั้นการตอบอะไรก็ituโดยที่พวกเธอเหล่านั้นได้ร้องข้อความตอนหนึ่งว่า nahnul khalidatu fala nafna abada ila akhiri hingga sampai
tuba liman kana lana wa kunna lahu. Berartinya kami sekalian ialah segala perempuan yang kekalพวกเราทั้งหลายนี้ก็คือนางสวรรค์นั้นก็คือบรรดาผู้หญิงซึ่งที่จะอยู่อย่างคงได้ถาวรอย่างยั่งยืนในสวงสวรรค์นี้แหละmaka tidak binasa kami selama-lamanya พวกเรานี้จะไม่ได้รับความเสียหายใดๆตลอดไป panjang perkataan mereka itu เนื้อเพลงที่ร้องขับกล่อมนี้ยืดยาวออกไปจน sehingga sampai kata mereka itu จนกระทั่งถึงคำกล่าวอันหนึ่งก็คือ bahagialah dan selamatlah bagi mereka yang ada ia bagi kami นับว่าเป็นความโชคดีนับว่าเป็นความปลอดภัยนะแก่ผู้ซึ่งตัวเขาเป็นของเรานะก็คือแก่ผู้ซึ่งพวกเขานั้นเป็นสามีของเรานั่นก็คือชาวสวรรค์นั่นแหละdan adalah kami sekalian baginya และพวกเราทั้งหมดนี้เป็นภรรยาของเขานี่บทเพลงขับกล่อมของนางสวรรค์มาชาอัลลอฮ์โอ้อะไรมันจะเป็นความสุขสักขนาดนี้เฮ้ segala saudara-saudaraku yang sebelum mendapatkan pikiran yang sebenar โอ้บรรดาพี่น้องทั้งหลายของฉันที่ยังไม่ได้พบยังไม่ได้เจอกับความคิดอันถูกต้องนั้นนะ bersabit dengan hal kesenangan dan kesenangan akhirat ini เกี่ยวกับเรื่องราวความสุขสำราญความสนุกสนานรื่นรมที่จะได้พบในโลกอาคิเราะห์นั้น hendaklah berasur-asur memikir พวกท่านจงค่อยๆคิดค่อยๆพิจารณาดูเถิด dan berkawan-kawan dengan orang-orang yang telah terus terang pikiran mereka itu และท่านจงคบค้าสมาคมกับคนซึ่งที่เขานั้นมีความสว่างไสวในทางปัญญาแล้วนะ Janganlah ditakut-takut daripada masuk dekat-dekat mereka itu ท่านทั้งหลายอย่าได้มีความกลัวในการที่จะเข้าใกล้บุคคลเหล่านั้นเลยอย่าได้กลัวที่จะเข้าไปใกล้ชิดกับผู้รู้กับบาโบอะไรทั้งหลายนะ dan janganlah malu daripada jalan yang sebenar และท่านอย่าได้อายที่จะเดินในหนทางที่มันถูกต้องในหนทางสัจธรรม dan kena malu daripada jalan kesalahan และท่านจะจงมีความละอายที่จะเดินไปในหนทางที่มันผิดนะอัมบูอัลเลาะห์ตะอาลาบริ kepada ahli syurga itu โอ้โหสิ่งที่อัลเลาะห์นั้นได้ทรงประทานให้กับชาวสวรรค์นั้น barang-barang yang tidak habis diceritakan dia สิ่งต่างๆมากมายไม่สามารถที่จะอธิบายหรือบอกเล่าได้หมดได้ dan tidak jika nak tulis akan dia และไม่สามารถที่จะเขียนถึงมันได้หมดสิ้นนะ Adapun kesukaan dan keserenakan dengan jalan melihat itu อันหนึ่งสำหรับความสุขความสำราญซึ่งที่มาด้วยหนทางของการมองนั้นbeberapa banyak นั้นก็มีอีกหลายๆประการด้วยกัน barangkali saudara-saudara บางทีบรรดาพี่น้องของฉัน berasa memadai dengan melihat istri-istri juga อาจจะมีความรู้สึกพอเพียงรู้สึกมีความสุขแล้วกับการที่ได้มองดูภรรยานะyang amat cantik itu ซึ่งสุดแสนที่จะสวยงาม pada menggerakkan hati-hati saudara kepada beramal ในการที่จะปลุกหัวใจให้ตื่นขึ้นมาเพื่อทำการอิบาดัตต่ออัลเลาะห์ dan berbekal ke akhirat itu และสะสมเสบียงเตรียมเสบียงไว้สำหรับเดินทางไปอาคิเราะห์นั้น demikian saudara-saudara perempuan เช่นเดียวกันกับบรรดาพี่น้องหญิงทั้งหลายmemadai juga เธอนั้นมีความพอเพียงแล้ว dengan melihat suaminya yang amat cantik itu กับการมองดูสามีของเธอซึ่งที่มีความหล่อเหลานะpada demikian itu ในสิ่งดังกล่าวนี้นะซึ่งเป็นการเพียงพอแล้วในการที่จะทำให้หัวใจของเขานั้นตื่นขึ้นมาเพื่อทำการอิบาดัตกันตะวีละกามูท่านพึงทราบเถิดว่าบอซอนยอกีตอกสมัวยอนี้แท้ที่จริงพวกเราทั้งหมดนี้ pada ketika bangkit daripada kubur itu ในขณะที่เรานั้นได้ฟื้นขึ้นมาจากกุโบร์นั้น ialah di dalam hal rupa kita dunia juga พวกเรานั้นยังอยู่ในสภาพเดิมที่เรายังมีชีวิตอยู่ในดุนยานี่แหละtidak teralih lagi di situ พวกเรานั้นยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงสภาพเลยณขณะนั้น
Demikian apabila sudah kita lalu sirat,หลังจากนั้นเมื่อเรานั้นได้เดินข้ามสะพานสิรอตแล้ว dan lepasnya และสามารถจะเดินผ่านมันไปได้โดยปลอดภัย maka menuju kita kepada mandi ดังนั้นพวกเราก็จะมุ่งหน้าไปสู่การอาบน้ำ di dalam sungai Hajat namanya ที่แม่น้ำแห่งหนึ่งซึ่งมีนามว่าแม่น้ำแห่งชีวิตนะเพื่อเป็นการชุบชีวิตใหม่นั่นแหละ maka di situlah teralih rupa jadi comel นะหลังจากอาบน้ำเสร็จพวกเรานั้นก็จะมีรูปร่างหน้าตาที่สวยงามdan elok นะมีความงามสง่าและงดงามนะ maka masuk kita ke dalam syurga หลังจากนั้นเราก็จะเข้าไปสู่สวนสวรรค์ dan hal rupa itulah ด้วยสภาพหน้าตานั่นแหละนะด้วยที่เราหน้าตาที่เราที่มันสวยแล้วจากการที่อาบน้ำในแม่น้ำฮายัตนั่นแหละ dan senantiasa bertambah elok และนะความสวยงามของเรานะจะค่อยๆเพิ่มขึ้นอยู่ตลอดนะ sehingga tidak berkesudahan โดยไม่มีที่สิ้นสุดเลยนะสวยขึ้นทุกวันนะมาชาอัลลอฮ์นะอัลฮัมดุลิลลาห์มุจุรละอัลฮัมดุลิลลาห์ขอสรรเสริญต่ออัลลอฮ์มุจุรละนับว่าเป็นความโชคดีเหลือเกินอัลลอฮฺตะอาลามันจะดีกันkita daripada jumlah mukminin ที่อัลลอฮฺนั้นได้สร้างเรานั้นให้เป็นส่วนหนึ่งจากบรรดาคนมุมินTuhan kami โอ้พระเจ้าของเรา mintalah memati engkau akan kami di dalam hal beriman dengan engkau dan dengan nabi engkau ila akhirih amin ขอจากพระองค์ให้พระองค์นั้นให้เรานี้นะตายในสภาพของผู้ที่มีอีหม่านต่อพระองค์อีหม่านต่อบรรดานบีของพระองค์ด้วยเถิดอามีน Adapun luas syurga dan panjangnya itu อันหนึ่งสำหรับความกว้างและความยาวของสวรรค์นั้นtidaklah dibanding dengan kebun-kebun dan tanah kosong dunia ini wallahu a'lam Bismillah